ครับตอนนี้2 ทุ่ม 34นะครับไปดูเรดาร์ดาวเทียมกันสดๆนะครับตอนนี้จุดศูนย์กลางพายุอยู่ช่วงระหว่างนครศรีธรรมราชแล้วก็มาเบี่ยงมาสุราษฎร์ธานีนะครับคือฝนเริ่มจะหนักขึ้นยิ่งดึกน่าจะยิ่งหนักขึ้นนะครับก็เตรียมตัวกันยกของไว้ที่สูงครับดูฟืนดูไฟกันให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ หมุนอยู่เลยนะครับตอนนี้อยู่บนฝั่งนะครับเห็นว่าความเร็วสุดศูนย์กลางอยู่ประมาณ65กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดินทางด้วยความเร็วประมาณ13กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับแสดงว่าฝนก็ค่อยๆมีเพิ่มปริมาณมากขึ้นตามที่พายุเคลื่อนไปนะครับก็เคลื่อนมาทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็คือจะมีพายุที่หนักขึ้นนั่นเองนะครับ ดูแลกันแล้วกันนะครับ ขอให้ปลอดภัยทุกคนทุกท่านนะครับ